วันนี้วันที่10 ธันวาปี61นะครับเป็นวันรัฐธรรมนูญนะวันหยุดสำหรับใครหลายคนนะก็พบกันอีกแล้วนะครับกับลาเนสในรายการนิสสันเนสนิสสันโนนะครับทางช่องแจรี่นะโอ้โหมาเป็นแบบแพทเทิร์นแบบเหมือนรายการทีวีเลยอะและแล้ว finally นะครับเราเพิ่งเปลี่ยนป้ายดำมาได้ไม่ถึงสัปดาห์ใช่ไหมซึ่งพอเปลี่ยนป้ายดำปุ๊บก็เอาเรื่องเลยจ้านิสสันโนตนะลูกรักของเรานะมันก็มีเสียงเวลาเบรกนะครับแบบนี้เขาบอกรับประกัน1 ปีหรืออะไรวะ1 ปีหรือ 30,000 กิโล100,000 กิโลเมตรหรือ3 ปีใช่ปะก็เดี๋ยวจะได้ใช้บริการนะครับแต่ว่าคือมันยังเบรกอยู่นะก็ไม่ต้องโลกสวยนะครับคือมันเกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าคือรถใหม่อ่ะมันอาจจะแบบมีอะไรยังไม่เข้าที่นึกออกปะประมาณนั้นเขาเรียกดีเฟกต์นะฮะสีตีนยังรู้พลาดนักปัดยังรู้พังอ่ะไป เดี๋ยวไปคอยดูอะไรอ่ะหลังจากที่เข้ารับบริการแล้วกันนะครับว่ามันจะหายไหมแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับนอกจากเสียงเบรกแล้วนะครับมันก็ยังมีเสียงที่หน้าเครื่องด้วยนะครับเสียงคล้ายๆแบบสายพานมันยานอะเสียงเหมือนจิ้งหรีดร้องอะไรเงี้ยลองฟังดูนะครับทำไมหลายเสียงจังเนี่ย ในวันที่มันมีเสียงที่คาดว่าน่าจะเป็นดังมาจากเบรกนะครับทันทีที่เราได้ยินเราก็ทำการอัดคลิปนะครับแล้วก็ส่งหาเซลล์ทันทีเนาะแล้วพี่เซลล์เขาก็โทรหาทันทีเลยนะครับบริการดีมากแล้วก็เราก็ไม่รับเนาะเพราะว่าเหมือนติดอะไรอยู่สักอย่างเติมน้ำมันอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะเขาก็เลยส่งไลน์มาบอกว่าเอารถเข้าไปศูนย์ได้เลยไม่ต้องนัดนะฮะแต่ว่าแนะนำให้นัดดีกว่านะฮะโอเคอันนี้มีไทยอินเบอร์เซลด้วยไม่มีสปอนเซอร์นะครับล้างรถไหมคะล้างก็ได้ครับเมื่อสักครู่ไปพบช่างมานะครับช่างพาไปเทสมาเนาะแล้วเขาก็บอกว่าอาการเนี่ยอาจมีมาจาก2 สาเหตุ1ก็คือสายพานหน้าเครื่องเนาะแล้วก็2คือปลั๊กอินท่อไอเสียนะครับซึ่งเขาบอกว่าสามารถเคลมได้ทั้ง2 รายการเพราะว่ายังวิ่งไม่ถึง 20,000 โลซึ่งอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับหลายคนที่อยากจะเคลมเนาะคืออาจจะคิดว่ายังไม่ว่างเข้ามาหรือว่าคิดว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ว่าจะไม่มาเพราะคิดว่ามันน่าจะไม่หนักหนาอะไรเงี้ยไม่ส่งผลต่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่สบายใจเนาะเราก็เลยมานะครับแล้วเขาก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าดีแล้วที่มาเพราะถ้าไม่มาเนี่ยเดี๋ยวมันเกิน 20,000นะมันจะเคลมไม่ได้นะครับซึ่งเราก็นึกว่าไอ้ที่ว่า1 ปีหรือ100,000 กิโลหรือ3 ปีใช่ไหมสักอย่างนั่นแหละไอ้รับประกันของเขาอะมาตรฐานการรับประกันรถอะมันนึกว่ามันจะ cover ทุกรายการนะครับแต่ว่าไม่นะโอเคก็ประมาณนั้นแล้วเขาก็สายพานเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยถ้ามันเกิดขึ้นจากสายพานจริงนะแล้วทำไมเขาต้องยังสงสัยอยู่วะน่าจะประมาณแบบว่าเขาน่าจะเพิ่งจับรถเรานะเขาน่าจะเพิ่งได้เทสรถเราเพราะว่าเรามาเลทนิดนึงนะ10 โมงมันต้องมาก่อนนะครับตอนนี้เที่ยงเขาก็เรียกไปเทสด้วยกันเมื่อกี้นะเดชะบุญนะที่มันดังเพราะว่ามันชอบเป็นอย่างนี้คล้ายๆเวลาที่เราป่วยเราไปหาหมอมันอาการก็จะไม่แสดงอะไรประมาณนี้นะดีที่มันดังให้ช่างได้ยินนะแต่ว่าเขาเหมือนเขาจะรู้คำตอบอยู่แล้วเพราะว่าคือรถแต่ละรุ่นมันจะมีปัญหาแบบคอมมอนปัญหามีดีเฟกต์เล็กน้อยสำหรับรุ่นของเราก็คือดีเฟกต์เรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เห็นแบบเคยเซิร์ชข้อมูลเจออาจจะเป็น text เนาะซึ่งเราแบบไม่ชอบอ่าน text ไงถ้าแบบไม่มีในคลิปอะไรเงี้ยก็จะไม่ดูเลยอะไรเงี้ยนะเป็นสายแบบ audio and video นะแล้วก็ส่วนคลิปก็ไม่เคยเห็นมีใครมาแชร์ปัญหาเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นนะครับถ้าเจอก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ในส่วนของประกันท่อไอเสียถ้ามันเป็นตรงประกันจริงนะครับอันนี้อาจจะต้องรออะไรนะแต่ว่าก็เช่นกันนะถ้าไม่เกิน 20,000 ก็สามารถเคลมได้นะครับโอเคก็คลิปนี้คงจบเท่านี้นะครับก็ภาวนาอย่าให้มันเป็นอะไรไปมากกว่านี้ นะเพราะฉะนั้นลาไปก่อนนะครับฟรีค่าบริการเนาะแล้วก็ล้างรถด้วยแล้วก็ได้กินนี่ด้วย ของเด็กเยอะนะซึ่งเขาควรมีไว้เพราะว่าที่ระยองนะมันแบบว่ามันอยู่ไอโซเลตมากมันตั้งอยู่แบบโดดเดี่ยวมากไม่มีร้านค้าอะไรทั้งนั้นให้ไปซื้อข้าวกินนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ควรมีสิ่งนี้ไว้บริการให้เรานะฮะโอเคอัปเดตล่าสุดนะครับก็เมื่อสักครู่แคชเชียร์เขาเชิญไปอธิบายสาเหตุนะครับก็สรุปคือเคลมประกันท่อไอเสียนะครับประมาณ1 สัปดาห์เขาก็จะโทรให้เข้ามาเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับฟรีเนาะวันนี้ก็ฟรีเช่นกันนะครับล้างรถฟรีด้วย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใช่กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับแค่ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมีคลิปใหม่จะได้เตือนโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ